ขอนำเสนอคลิปแมวและวันนี้แขกรับเชิญของเราก็คือฝอยทองแมวข้างบ้านที่ไม่รู้ที่มาของมันมาจากไหนก็ไม่รู้แต่ชื่อนี้เป็นคนตั้งเองแล้วก็ภารกิจแรกให้เรียกแมวของคุณมาหากแมวของคุณไม่มาแสดงว่ามิตรภาพยังไม่พอนะจ๊ะโอเค1 2 3เป็นเริ่มกันเลยทำอะไรวะฝอยทองมานี่ดีมากทำภารกิจอยู่นะลูกขนนี่แบบเดินตามมาฝอยทองมานี่ลูกฝอยทองเป็นไงล่ะท่าเด็ดประจำกายการย่อตัวถ้าย่อตัวเนี่ยแมวมันวิ่งมาหาทันทีกลเม็ดเด็ดต่อไปภารกิจที่2โอ้ย ให้เจ้าเหมียวนั่งรอได้ถ้าเจ้าเหมียวของคุณรักคุณจริงๆเจ้าเหมียวของคุณก็ต้องรอได้รักจริงต้องรอได้นะจ๊ะโอเคแมวมันคุกคีเกินไปแล้วคิดถึงขนาดนั้นนอนเข้าบ้านเลยไหมจ๊ะน้องโอเคมาเริ่มภารกิจกันเลยเมียวหยุดนั่งรอเฮ้ยรอนะเดี๋ยวมาฝอยทองเมียวรอต้องรอดีนอนรอนะง้อภารกิจสำเร็จสำหรับวันนี้ขอปิดท้ายด้วยก็เขาเรียกว่าพฤติกรรมแปลกๆของน้องแมวเมียวฝอยทองเมียวโอ้ยมาสักทีสิลูกเราใช้กลเม็ดเด็ดฝอยทองเมียวดีมากสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ